สวัสดีครับผมสกายนะครับ ในที่สุดก็มาสักทีนะครับกับงานตัวใหม่ล่าสุดจากค่ายโบคีนะโอ้โหแล้วก็แปลในซีรีส์ของเรเจนด้วยนะกับคาเมนไรเดอร์ดีเคดนั่นเองนะผู้ที่อยู่เหนือกว่าไรเดอร์ทั้งปวงนะหรือเป็นไรเดอร์ที่แค่ผ่านทางมาเท่านั้นนะโอ้โหโคตรจะเท่ครับสำหรับตัวนี้ในลายนี้ก็จะเป็นตัวที่2แล้วนะสำหรับคาเมนไรเดอร์นะซึ่งตัวแรกก็จะเป็นคาเมนไรเดอร์คูกะซึ่งมาในร่างของ Ultimate Form นะซึ่งเป็นร่างที่เรียกว่าเป็นโคตรสุดยอดโคตรเท่นะแต่ของ DK นี่มาในร่างของร่างดั้งเดิมนะไม่ใช่ร่างสุดยอดนะซึ่งก็ดีแล้วนะเพราะถ้าเป็นร่างสุดยอดนี่ผมไม่อยากได้เลยเพราะว่าร่างสุดยอดนี่มันเป็นดีไซน์ที่แบบโอ้เรียกได้ว่าดูแล้วค่อนข้างจะสิ้นคิดเลยอ่ะ มันไม่มีความเท่เลยอ่ะโอ้โหแล้วบทที่ได้ก็โคตรจะกระจอกครับแต่ว่าพอมาในร่างดั้งเดิมนี่โอ้โหร่างดั้งเดิมนี่เป็นอะไรที่โคตรจะลงตัวแล้วสวยเนี่ยนะตอนแรกอาจจะดูแล้วแปลกๆนะที่เป็นหัวบาร์โค้ดนะแต่ดูไปดูมาตอนนี้โคตรเท่เลยโดยเฉพาะเข็มขัดนะผมค่อนข้างชอบเข็มขัดมันอะลูกเล่นโคตรเยอะนะแล้วเวลานักแสดงมันเอาไปเล่นนะโอ้โหมันโคตรเท่อะแล้วดูครับงานจากค่ายโบคีดูกล่องดูงานโอ้โหสำหรับลายซีรีส์เลเจนด์เนี่ยซึ่งจะอยู่เหนือกว่าไอ้พวกลายอื่นๆนะอย่างแชมเปี้ยนคัทอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นลายที่ค่อนข้างมีดีเทลสูงนะแล้วก็มีแผงประกอบโคตรจะเยอะนะแล้วก็ประกอบอาจจะมีความยุ่งยากวุ่นวายสับสนพอประมาณนึงอะนะเพราะว่ามันเป็นความละเอียดที่ค่อนข้างจะสูงอะแล้วมีการแยกสีแบบไม่ต้องติดสติกเกอร์เรียกได้ว่าโอ้โหมันเพอร์เฟกจนเรียกได้ว่าแบบเทียบจะสมบูรณ์เลยอะโอ้โหสำหรับงานของโบคีนะโดยเฉพาะไอเลเจนด์เนี่ยแล้วเนี่ยดูครับ งานออกมานี่มักจะตรงปกนะแล้วดูปกของคาเมเรเดอร์ดีเคดดิเนี่ยผมดูปุ๊บผมนึกว่าเป็นฟิกเกอร์ชุดผ้าเลยอะเนี่ยโอ้โหดูดิมันทำสัดส่วนอะไรพวกนี้เนี่ยออกมาได้เหมือนนักแสดงจริงที่เขาใส่ชุดเลยอะโอ้โหแบบแอคเตอร์เนี่ยใส่ออกมาแล้วเป็นสูตรแอคเตอร์ที่แบบเป็นคนใส่เลยอะไม่ใช่ออกมาแบบเป็นการ์ตูนหรืออะไรนะแต่สัดส่วนนี่คือเป็นคนเลยอะเนี่ยเผลอๆนะมันดูดีกว่าไอ HF Figure Art อีกอะเนี่ยผมเนี่ยสุดจะอึ้งเลยแล้วก็ตัวโคตรใหญ่ด้วยนะเนี่ยแล้วมาดูข้อดีของค่ายโบคีกันครับข้อดีของค่ายโบคีนี่บอกเลยนะไม่ต้องทำสีนะมันก็ได้สีประมาณเนี่ยตรงปกเลยนะจากที่ประกอบอันติเมทคูกะมานี่ก็ใช่เลยตรงเป๊ะแล้วก็นี่ครับเวลาประกอบนี่ไม่ต้องใช้กาวนะโอ้ผมรับประกันเลยครับงานจากค่ายโบกีนี่ไม่มีคำว่าหลวมนะนอกจากคำว่าแน่นจนกดแล้วปวดมือนะ ฉะนั้นนี่กาวนี่คือแทบไม่ต้องใช้เลยแล้วก็เป็นไม่ต้องใช้ครีมด้วยนะเวลาตัดออกจากแผงอ่ะเพราะว่ามันทำเดือยที่ติดกันเนี่ยโคตรจะเล็กเลยอ่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วนะไม่ต้องใช้ครีมแล้วนะใช้มือดึงออกก็หลุดเลยนะเผลอๆนี่ไม่ต้องดึงนะแค่แกะแผงออกมาแม่งก็หลุดคามือเลยอ่ะ ต้องระวังหายด้วยนะเพราะมันหลุดง่ายมากโอ้โหแล้วดูกล่องครับกล่องเขาก็ทำมาโคตรจะสวยอ่ะเนี่ยดูกล่องก่อนอย่างเนียนดูดิข้างกล่องอ่ะเห็นไหมครับสัดส่วนมันแบบเนี่ยอย่างกับชุดผ้าเนี่ยมันเป็นรองแค่ชุดผ้าเท่านั้นนะนอกนั้นนี่เรียกว่าโอ้โหเป๊ะเลยอ่ะดูดิเอามายืนนี่ผมยังคิดว่าเป็นนักแสดงใส่เลยนะเนี่ยโอ้โหแม่งสุดจัดอ่ะแล้วดูเด็กข้างหลังโอ้โหแล้วเรื่องจุดขยับพวกนี้ไม่ต้องบอกเลยนะหลังจากที่ผมได้ต่อคูกะเวอร์ชันแรกตัวแรกมาแล้วนะโอ้โหบอกได้เลยว่ามันขยับได้โคตรจะมันอ่ะถึงแม้จะตัวใหญ่นะแต่ขยับมันไม่มีหลุดชิ้นส่วนไม่มีแบบมังง้องแง้งหรือกระดงกระเด็นเลยอ่ะคือมันแบบโอ้เรียกได้ว่าโคตรจะดีไม่รู้จะดีถึงขนาดไหนแล้วโคตรดี ติดอยู่นิดเดียวเองนะโอ้โหนี่ถ้าแผงมันน่ะสามารถที่จะทำเป็นอันเดอร์เกรดได้นะหรือเอาเกรดที่ตัดออกจากแผงมาสามารถเก็บมุมซ่อนได้นะผมว่านี่เรียกจะได้ว่า 100% เลยนะว่าโคตรดีที่สุดแล้วนะมันไม่มีอะไรเพอร์เฟกยิ่งกว่านี้แล้วนะที่เหลือก็แค่ลูกเล่นนะว่ามันมีลูกเล่นอะไรบ้างอ่ะว่าลูกเล่นเนี่ยมันทำให้เล่นได้ง่ายไหมถ้ามันเล่นได้ง่ายนะมันจะยิ่งเรียกได้ว่าโอ้โหแบบใครจะไปสู้ได้วะเนี่ยตอนเนี้ยโอ้งานค่ายโวคีนี่โคตรดีครับดูดิเนี่ยไม่ว่าจัดท่าไหนนี่ก็สวยเหมือนนักแสดงใส่เลยอ่ะนี่อันนี้คือด้านข้างโอ้โหดูดิเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้นะเพราะเป็นภาษาจีน
เนี่ยก็จะประมาณนี้นะโอ้โหดูดิผมนี่ขนแทบจะลุกไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นครับเดี๋ยวต้องรีบไปต่อก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าต่อมาแล้วจะตื่นเต้นขนาดไหนนะโอ้โหแค่คิดผมก็สั่นแล้วเนี่ย
นี่ครับต่อมาเสร็จแล้วก็จะได้คาเม r เดอร์รีเคดโอ้โหสวยเท่ประมาณนี้เลยนะดูดิโอ้โหนี่คือต่อดิบนะไม่ได้ทำสีอะไรเลยนะไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะโอ้โหดูดิโคตรสวยเหมือนชุดสูทแอคเตอร์ออกมาเลยนะโอ้โหแม่งโคตรสุดยอดเลยมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนจุดขยับกันก่อนครับก่อนที่จะรู้ว่าจุดขยับมันมีอะไรบ้างนะเราต้องรู้ก่อนว่าเนี่ยเจ้าตัวคาเม r เดอร์คีย์เคดเนี่ยมันสามารถที่จะยืดหดตัวได้นิดนึงนะเนี่ยดูช่วงท้องนะมันจะขึ้นมาได้นิดนึงเห็นนะครับปึ๊กครับมันจะขึ้นมานิดนึงคือมันจะขึ้นช่วงตรงนี้กับช่วงอกอ่ะขึ้นมาได้กระจิกนึงแต่ว่ามันจะขึ้นได้น้อยกว่าอันติเมทคูกะนะเพราะว่าอันติเมทคูกะเนี่ยเขามีช่วงเกาะอกที่ค่อนข้างจะยาวถึงขนาดเนี้ยมันเลยจะต้องดึงออกได้เยอะเพื่อที่จะก้มได้นะแต่สำหรับดีเคนี่ไม่จำเป็นต้องดึงออกเยอะนะเขาเลยทำให้ไอ้ตรงช่วงยืดมันยืดได้นิดเดียวพอนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันยืดออกมาปุ๊บเสร็จเดี๋ยวมันจะหลุดออกมาหมดนะ มันก็เลยทำให้แค่ยืดออกมาได้นิดเดียวพอนะเพื่อความสวยงามนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ดีเคนี่ก็ตรงส่วนช่วงคอนี่ก็ยืดได้เหมือนกันนะเนี่ยตึ๊กเห็นไหมครับตึ๊กเนี่ยมันยืดหดได้นี่พอมันยืดหดอย่างนี้ได้นะทำให้มันก้มหน้าได้เยอะขึ้นอ่ะโอ้โหดูดิแล้วก็ที่จะเงยคอได้ ประมาณนี้เลยอ่ะส่วนหัวนี่คือแบบอิสระเสรีเลยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นจอยกลมกับจอยข้างล่างนะเนี่ยทำให้มันหมุนได้โดยรอบขึ้นลงได้อย่างเงี้ยไปได้เลยกึกเนี่ยได้หมดโอ้โหดูดิไม่มีอะไรติดนะเพราะว่าปกคอก็ไม่มีอะไรยื่นออกมาให้ติดนะทำให้การขยับนี่เป็นอะไรที่โคตรจะลื่นอ่ะมาแล้วดูส่วนจุดขยับตรงช่วงอกนะหลังจากที่มันยืดได้เนี่ยมันจะหมุนได้รอบเลยเห็นไหมครับเนี่ยเงยก็เงยได้แบบโอ้โหดูดิแล้วก็ก้มเนี่ยก้มได้โคตรเยอะเลยอ่ะเนี่ยช่วงเอวช่วงอะไรมันทำให้ไปได้ลื่นเลยเนี่ยโอ้โหถือเป็นแอคชั่นฟิกเกอร์ที่ขยับตรงช่วงท้องได้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะดูดิเห็นไหมครับเพราะว่ามันสามารถยืดตัวมาได้นิดนึงเนี่ยมันก็เลยทำให้ก้มได้เยอะเลยเนี่ยแล้วมาดูตรงช่วงเข็มขัดครับเข็มขัดนี่ก็ทำมาจากยางด้วยนะเนี่ย แล้วเวลาใส่นี่จะไม่เหมือนอันติเมทคูกะนะดูดิเนี่ยมันก็แค่วางไว้เฉยๆนะแล้วก็เอาเนี่ยทับลงไปเลยนะมันทำให้เข็มขัดเนี่ยเราสามารถที่จะหมุนได้เนี่ยดูดิมันให้ความรู้สึกเป็นอารมณ์เหมือนกับมันเป็นเข็มขัดอ่ะไอก่อนของอันติเมทคูกะคือมันล็อกเลยแล้วก็แข็งโป๊กนะมันก็เลยดูแบบนิ่งๆอ่ะแต่นี่มันสามารถขยับเข็มขัดได้นะแต่ถามว่าจะจะดูดีไหมนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันก็ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นเข็มขัดนะแล้วก็เวลาจะไปใส่กับตัวอื่นเพราะว่าดีเคเนี่ยเวลามันจะแปลงร่างเป็นไรเดอร์แต่ละตัวมันต้องถอดเข็มขัดของตัวนี้ไปใส่นะซึ่งการออกแบบมาอย่างเงี้ยผมว่ามันต้องเอาไปใส่ให้กับตัวอื่นในยุคเฮเซได้ง่ายๆแน่เลยอ่ะคือทรงมันน่าจะมาทรงอย่างนี้กันหมดนะสำหรับไรเดอร์ตัวต่อๆไปอ่ะเนี่ยทำให้มันอาจจะใส่เข็มขัดเนี้ยได้ง่ายขึ้นนะเอาไว้สำหรับเล่นแปลงร่างอ่ะ ดูตอนนี้มันเริ่มคิดวางแผนแล้วนะสำหรับลายนี้เนี่ยสงสัยจะออกเซมายาวๆเลยอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับตรงส่วนหัวไหล่กันครับโอ้โหตรงจุดขยับของส่วนหัวไหล่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอ่ะผมโคตรชอบอ่ะโดยเฉพาะเกาะไหล่นี่นะมันสามารถที่จะยืดขึ้นมาได้อย่างนี้เนี่ยดูดิเนี่ยมันยืดขึ้นยืดลงได้อ่ะแล้วยืดขึ้นยืดลงไม่ได้นะเป็นบอลจอยด้วยนะนี่ดูมันหักองศาได้เนี่ยมันสามารถที่ทำให้ปรับองศาของเกาะไหล่ได้โดยแบบอิสระนะแล้วถ้าเวลาเราจัดท่ามันจะจัดท่าได้สวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเนี่ยมันจะไม่ติดแบบแง่งแต่มันสามารถบิดได้แล้วพอมันเป็นเกาะที่ทำอย่างนี้นะเกาะไหล่ทำเงี้ยเนี่ยช่วงหัวไหล่มันก็สามารถที่จะยกขึ้นได้ปกติจะยกได้แค่นี้นะแต่เนื่องจากว่ามันมีเกาะบังตรงจุดนี้ด้วยแล้วสามารถที่จะเลื่อนได้มันก็เลยยกได้อย่างนี้เลยอะโอ้โหดูดิโอ้ยโคตรสุดอะโคตรชอบเลยผมอะเนี่ยดูมันเหนื่อยมันบิดได้เยอะเลยอะเนี่ยแล้วก็มีบัตเตอร์ไฟจอยด้วยนะดูดิเนี่ยยื่นออกมาได้ดูดิเนี่ยยื่นปึ๊บสองข้างเลยนะเป็นบัตเตอร์ไฟจอยทำให้มือเนี่ยสามารถที่จะขยับมาเนี่ยเอามือมาชนกันตรงข้างหน้าได้นี่เด้อโอ้โหอย่างเยอะอะโคตรดีแล้วก็จุดขยับตรงต้นแขนก็หมุนได้360เหมือนกันเลยนะนี่ดูดิหมุนได้รอบแล้วก็นี่ครับตรงข้อพับก็ยังเป็นดับเบิลจอยนะนี่
แล้วก็2แต่ว่ามันติดไอ้ตรงดีไซน์ที่มันเป็นเนี่ยไอ้ตรงแขนท่อนล่างเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมๆขึ้นมาเนี่ยมันยื่นออกมาก็เลยติดนะแต่ว่าแค่ยืดแค่นี้ก็ผมว่าก็เยอะแล้วอ่ะนี่ประมาณนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบอลจอยนะก็หมุนได้รอบตรงข้อมือก็ขึ้นลงได้นะเป็นบอลจอยโอ้แข็งของใหม่ก็แบบนี้นะครับต้องพยายามเล่นบ่อยๆเนี่ยมันจะยืดขึ้นยืดลงได้เยอะนี่แล้วก็จุดขยับตรงเอวก็หมุนได้นะนี่หมุนได้โดยรอบหมุนได้เหมือนกับหน้าอกเลยเห็นนะมันจะไปพร้อมๆกันทำให้ก้มลงได้เยอะเงยก็ได้เยอะแล้วก็ตรงหัวเข็มขัดนะโอ้โหเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นกิมมิคเล็กๆที่สุดยอดมากเลยนะเพราะว่ามันสามารถหมุนได้เหมือนในหนังอะแต่ว่าจะไม่เทียบเท่าในภาพยนตร์นะเพราะว่าภาพยนตร์นี่ถ้าดึงปุ๊บเสร็จมันก็ต้องไปกันหมดนะแต่ว่านี่มันคือแบบไปไม่ได้นะเราต้องอัตโนมือ เนี่ยอย่างเงี้ยปึ้มแล้วก็ใส่การ์ดปุ๊บใส่การ์ดลงมาแล้วก็ปิดแต่เวลาปิดนี่คือถ้าในหนังคือปิดปุ๊บมันต้องหมุนตามแต่นี่มันไม่ตามนะเนี่ยมันต้องหมุนอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยปิดโอ้เสียดายนะถ้าทำมาอีกนิดนึงนะผมว่าแม่งโคตรจะเพอร์เฟกต์เลยอ่ะแต่แค่นี้ก็ถือว่าดีกว่าของค่ายอื่นแล้วนะผมไม่เคยเห็นใครทำนะนี่เขาทำมาว่ะค่ายโบคีโอ้มีกิมมิคลูกเล่นที่สุดจริงนะมันให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับเราได้อยู่กับไรเดอร์ดีเคเลยนะสามารถเล่นตรงเข็มขัดกับของไอ้ตัวนี้ได้อะมาเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับตรงเนี่ยขาหนีบครับมันสามารถเลื่อนลงมาได้ด้วยนะนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้พอเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะทำให้เนี่ยนี่เตะฉีกไปด้านข้างได้ค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็เตะไปด้านหลังนะนี่ไม่ติดก้นเท่าไหร่นะเนี่ยมันจะเบี่ยงองศาออกไปแล้วก็เตะให้กว้างได้ขึ้นแล้วก็ยกขึ้นขาเตะโหอย่างเยอะแล้วก็เป็นข้อพับนะนี่เป็นดับเบิลจอยแต่ว่าไปได้ตรงแค่นี้นะเพราะว่ามันติดไอ้ตรงเกาะขามาแล้วก็ตรงต้นขานี่สามารถหมุนได้นี่ประมาณนี้เนี่ยหมุนได้นิดนึงโอเคแล้วก็ตรงช่วงข้อเท้านี่ยกขึ้นยกลงได้แล้วก็หมุนได้นะแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้แล้วตรงนี่ปลายเท้าก็ยกขึ้นได้โอ้โหบอกเลยนะจุดขยับของค่ายโบคีรุ่นเลเจนด์เนี่ยที่เป็นรุ่นที่แบบว่าละเอียดสมจริงสุดๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโคตรของโคตรดีอ่ะคือโอ้โหมันทั้งสวยแล้วก็จับขยับเล่นได้สนุกมากเลยนะเนี่ยเรียกได้ว่าผมว่าเป็นจุดขยับที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยได้ต่อประกอบแนวไอ้พวกคาเมนไรเดอร์นี่มาแล้วนะเนี่ยเรียกว่าทั้งสวยทั้งจุดขยับเล่นได้โอเคมากเลยอ่ะเนี่ยโคตรดีครับแล้วมาดูความสวยของมันเนี่ยดูดีเทลก่อนครับโอ้โหเห็นสังเกตที่ตาไหมครับถึงแม้ว่าตามันจะไม่มีไฟนะแต่ว่ามันเป็นกระจกใสสีเขียวแล้วก็พ่นสีเงินข้างในนะเวลามันสะท้อนกับแสงนี่แวบออกมาเลยเนี่ยดูดิโคตรสวยดูดิเนี่ยผมไม่ค่อยชอบแบบเปิดไฟนะเพราะว่าเปิดไฟนี่ยังไงเราก็ไม่ได้เล่นเปิดไฟอะไรบ่อยๆนะก็ขี้เกียจมาถอดถ่านอ่ะฉะนั้นใช้อย่างเงี้ยแหละผมว่าผมชอบนะเนี่ยมันก็สวยเลยเนี่ยแค่เอาไฟมาส่องหน้าแค่นี้ดูดิแวววับเลยโอ้โหเนี่ยแล้วดูดีเทลเขาครับคือมันไม่ต้องติดสติกเกอร์อ่ะเนี่ยถ้าเป็นของบันไดญี่ปุ่นนะเนี่ยไอ้สีดำตรงเนี้ยเราจะต้องเอาสติกเกอร์มาแปะนะหรือไม่ก็เราต้องเอาสีดำมาทานะแต่นี่เขาคือทาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะดูเด็ดดีเทลรายละเอียดโอ้โหแล้วดูข้างหลังดูดิโอ้โหมันเหมือนกับสูตรแอคเตอร์เลยนะด้วยรูปร่างสีสันสัดส่วนเนี่ยแล้วสีสันนี่ก็บอกได้เลยว่าพ่นมาโคตรสวยเนี่ยสีมาเจนต้าเนี่ยสีชมพูเนี่ยโอ้โหดูดิก็สีก็ออกไม่เข้มไปหรืออ่อนเกินด้วยนะเนี่ยเหมือนถอดมาจากภาพยนตร์เลยดีกว่าเนี่ยโอ้โหแล้วดูตรงเข็มขัดนะครับเข็มขัดนี่ก็ไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นแล้วเขาเพ้นมาให้เลยอ่ะเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูสีแต้มสีเขียวสีแดงเหมือนกับสีไฟจราจรเนี่ยอันนี้เขาก็แต้มมาให้นะโอ้โหดีเทลเขาเก็บมาดีมากเลยอ่ะเนี่ยโคตรสวยโอ้โหดูเป็นไงครับแล้วก็เวลาจุดตัดอ่ะเวลาเราเขาบอกว่าสามารถแกะออกจากแผงได้โดยไม่ต้องใช้ครีมใช่ไหมครับแล้วมันจะมีเดือยดูดิเดือยก็แทบไม่เห็นเลยนะ
ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะต้องเป็นแบบซ่อนเกตสักหน่อยนะโอ้โหนี่ก็แบบคือมันก็ไม่ได้ซ่อนนะบางจุดนะแต่ว่าโอ้โหมันก็เนียบซะจนแบบคือแทบมองไม่เห็นเกตแล้วว่ะหรือผมสายตาไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่รู้นะคือผมแทบจะมองไม่เห็นแล้วอะ เนี่ยถ้ามันมีเกตมานิดนึงนะแค่ใช้คัตเตอร์มาเหลานิดนึงมันก็โอ้โหเนียนกริปเลยเนี่ยมองไม่ออกเลยนะว่ามันมีแผลเป็นแผลบาดเจ็บอะไม่มีเลยนะเนี่ยเนียนกริปเลยอะโอ้โหพูดง่ายคือต่อดิบออกมาก็สวยขนาดนี้เลยอะเนี่ยโอ้โหมาเดี๋ยวเรามาดูชุดที่เขาแถมมาดีกว่าครับว่ามันจะมีอะไรบ้างก็จะมีนี่ครับกระเป๋าจะเรียกว่าอะไรเดียกระเป๋าเก็บการ์ดอะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันสามารถแปลงเป็นปืนอะไรได้นะมันสามารถเก็บการ์ดได้นะแล้วมันเปิดได้ด้วยนะเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยตรงนี้มันมีที่ให้ใส่การ์ดแล้วนี่การ์ดของมันนะโคตรจะเล็กอะแล้วข้อเสียของมันก็คือมันใส่การ์ดได้แค่ใบเดียวนะใส่2 ใบนี่ก็คือปิดไม่ลงเลยนะนี่ใส่ใบเดียวนี่ยังปิดได้นะเนี่ยปิดได้แล้วก็เอาไว้เหน็บตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นรูเล็กๆแล้วก็เสียบรูไปเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วที่สำคัญคือเผื่อเขาให้เผื่อว่าเกิดเราทำไว้ตรงนี้หายไอ้ตรงแท่งๆเนี้ยเนี่ยเขาก็มีสำรองมาให้อันนึงเลยนะนี่เขาค่อนข้างดีนะนี่เอาไปเหน็บเลยดูดิสมบูรณ์แบบสวยงามแล้วก็เขาก็จะมีฐานนะนี่มีฐานมาให้ก็ฐานเป็นแพทเทิร์นเดียวกับรุ่นเลเจนด์ทั้งหมดเลยนะมันก็จะมีเดือยไว้ให้สำหรับเนี่ยเดือยเล็กๆโหหลุดออกมาพร้อมทางแดงเลยเนี่ยมันก็จะมีเดือยเล็กๆตรงนี้มานะเพื่อให้เสียบแขนเสียบมือได้มาเก็บมือได้แต่ว่ามันให้มาไม่พอดีนะเนี่ยมันให้มาแค่3 ชิ้นนะเพื่อให้เสียบมือแต่ว่ามือมันให้มาเยอะเกินนี่มือก็จะเป็นในมือแบบเนี่ยมือแบบอย่างเงี้ยคลายหลวมๆเนี่ยไม่ใช่เรียกว่าคลายหลวมนะมันก็ใช้มือแบอย่างเงี้ยมาคู่หนึ่งนะแบบนี้เลยที่ผมใส่อยู่แล้วก็มีมือกำหมัดครับกำหมัดแบบกำแน่นเลยเนี่ยกำแน่นๆเลยมาคู่หนึ่งแล้วก็แบบกำแบบจับอาวุธอะเนี่ยสองข้างเลยนี่แบบนี้เลยแล้วก็มีแบบเนี่ยอะไรไม่รู้ชี้นิ้วนะครับแล้วก็ลักษณะเหมือนจับการ์ดแล้วก็จับการ์ดอีกด้านหนึ่งนี่ประมาณนี้เนี่ยผมถือจับการ์ดให้ดูเลยแล้วเนี่ยคือมือจับการ์ดโอ้โหเนี่ยการ์ดมันเล็กมากนะต้องระวังหายเลยนะการ์ดก็จะมีอยู่6 ใบนะเนี่ยประมาณนี้นะโอ้โหมองแทบไม่เห็นเลยนะว่ามันคือใบอะไรบ้างนะใช้ท่าอะไรเนี่ยเห็นแค่เฉพาะบางอย่างนะท่าแยกล่างท่าใช้ดาบท่าไม้ตายลูกเตะไรเดอร์คิกแล้วก็เนี่ยท่าแปลงร่างการ์ดแปลงร่างเนี่ยที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหมันเล็กมากนะเสี่ยงหาย แล้วก็ไอตัวปืนเนี่ยมันมีลูกเล่นมานะก็คือให้เปลี่ยนเป็นแบบกันโหมดนะนี่เวลาเล่นนี่ก็คือลำบากหน่อยนะเพราะว่ามันต้องถอดเนี่ยมันต้องถอดออกมาเลยนะเนี่ยโอ้โหโอ้สีเขียวหลุดไอเม็ดสีเขียวนี่ก็เล็กมากด้วยนะนี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดปืนแล้วก็ปิดนี่ครับเราก็จะได้โหมดปืนละกันโหมดเวลาเล่นลูกเล่นพวกนี้มันจะลำบากหน่อยนะดูดิแล้วนี่ก็เป็นซอสโหมดดาบนี่เราก็ได้โหมดดาบแล้วเนี่ยเวลาเล่นมันจะลำบากนี้เป็นนิดนึงนะโอ้ถ้าเขาแก้ให้มันเล่นได้ง่ายๆนะป่านนี้มันโอ้โหอย่างเท่อะอันนี้ก็อาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วไม่เป็นอะไรนะเพราะว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างจะดีมากแล้วอะโดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าจะให้ดีนี่คือ
เขาน่าจะมีให้มันติดเป็นดาบไปเลยอ่ะเราจะได้ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะเพราะว่าถอดเข้าถอดออกก็เสี่ยงหักนะแล้วนี่มือมันเป็นยางนะเวลาเราใส่ก็ยัดลงไปเลยผมชอบแบบนี้อ่ะดีกว่าที่จะแบบเป็นนิ้วโป้งแล้วก็ถอดออกมาแล้วก็ประกอบเข้าไปนะโอ้โหไอแบบนั้นของบันไดนะนิ้วโป้งหลุดจนจำเลยแล้วก็เสี่ยงหายด้วยนะเนี่ยอย่างนี้ดีกว่านี่ดูดิถือดาบมาโคตรเท่เนี่ยโอ้โหแล้วก็เวลาขยับของดีเคนี่ถ้าเทียบกับอัลติเมทคูกะนะผมว่าไอตัวดีเคเนี่ยตัวดีเคนี่เขาทำมาได้ค่อนข้างดีมากเลยนะโดยเฉพาะไอจุดขยับเนี่ยคือถ้าเป็นอัลติเมทคูกะนี่มันจะโคตรจะแน่นเลยมันแน่นมากเลยอะแต่สำหรับไอดีเคนี่รู้สึกว่าความแน่นมันลดลงนะมันแบบกำลังพอดีเลยอะแล้วเวลาต่อประกอบก็ไม่เจ็บนิ้วเลยนะเนี่ยโอ้โหถือว่าดีเคนี่คือทำมาดีกว่าคูกะระดับหนึ่งเลยอะเนี่ยโคตรสวยโคตรเท่อะเนี่ยไม่ว่ามองมุมไหนนี่ผมว่าไอตัวนี้นี่คือเป็นอะไรที่มันต้องมีแล้วอะเนี่ยสำหรับคนที่ชอบคาเมนไรเดอร์เลยนะโอ้โหงานค่ายโบคีในรุ่นเลเจนด์นี่เป็นอะไรที่โอ้โหถ้ามันออกมาคือต้องห้ามพลาดเลยอะเพราะว่านี่มันน่าจะดีด้วยนะผมมีความรู้สึกว่ามันจะดีกว่า HF Figure Art อีกอะเนี่ยทั้งตัวใหญ่น้ำหนักก็โอเคนะจับได้แบบแน่นๆเลยอะเต็มมือเต็มไม้เต็มมือเพราะตัวเบลเลอร์นะดูดิแล้วของมันก็แบบมาเพียบมีฐานมาให้แบบเป็นฐานหนีบด้วยนะเนี่ยเป็นฐานหนีบเป็นเฟืองแล้วก็เป็นที่หนีบเนี่ยหนีบเป็นยางอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเป็นเฟืองปึ๊ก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 อย่างเงี้ยดูดิโอ้โหแบบโคตรจะแน่นอะเนี่ยสวยมากเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะจับท่าเล่นแบบไหนโคตรสนุกอ่ะนี่ฮะดูดิเนี่ยแอคชั่นฟิกเกอร์มันต้องประมาณเนี้ยเวลาจับเล่นก็ต้องไม่เล่นลำบากนะแล้วมาดูในส่วนของเข็มขัดนะน่าจะเป็นไฮไลท์นะแล้วนี่ก็คือลูกเล่นสำคัญเลยนะของดีเคดนะที่เขาทำมานะนี่เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆแต่ให้ความสมจริงนะก็คือเวลาเราจะแปลงร่างหรือใช้ท่าไม่ตายหรือจะใส่การ์ดนี่เปิดเข็มขัดอย่างนี้เลยนะมันจะให้ฟีลลิ่งเหมือนในภาพยนตร์เลยนะแล้วก็เสียบการ์ดนี่แล้วจะเข้าไปปึ๊บโอ้โหแล้วก็หมุนปึ๊บนี่ครับมันสามารถใส่การ์ดได้ แล้วก็แปลงร่างได้ข้างในนี่ก็จะมองเห็นเป็นไอ้ลายการ์ดด้วยนะแต่ว่ามันเล็กมากอะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยสวยมากเลยแล้วก็เป็นกิมมิคที่เล่นแล้วเพลินนะแต่ว่าเล่นยากมากเพราะว่ามันเล็กโคตรเนี่ยแล้วดึงออกนี่ต้องไปหาครีมอะไรมาดึงนะหรือไม่ก็แงะตรงนี้เลยเนี่ยแงะตรงนี้เลยแล้วออกมานะเนี่ยประมาณเนี้ยมันอาจจะเล่นลำบากไปหน่อยนะเพราะว่ามันเล็กนะแต่ว่าเขาก็ทำกิมมิคมาให้เล่นนะดูแล้วสมจริงขึ้นเยอะมันให้เขาเรียกว่าอะไรนะมันให้ความรู้สึกหรือฟีลลิ่งเลยอ่ะโอ้โหดูดินี่เป็นไงครับสำหรับงานของค่ายโบคีรุ่น Legend Edition นะโอ้โหบอกเลยนะเป็นอะไรที่ประทับใจผมมากเลยอ่ะโอ้โหตั้งแต่เจ้าตัว Ultimate Kuga แล้วเนี่ยโอ้โหพอมาดีเคทตัวที่2นี่ผมว่ามันชักอยากจะรู้แล้วนะครับว่าตัวที่3มันจะคืออะไรนะโอ้โหมันสวยมากเลยอะเนี่ยยังไงก็คือพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะสำหรับงานของค่ายโบคีรุ่นเลเจนด์ตัวนี้เนี่ยโอ้โหสุดจริงอะมี10ก็ให้10เลยนะครับ